Hi, my name is Anoriell, and welcome to my channel. Here we do reactions to BL and GL, but mostly from Asian countries. How can yeah, whatever. That's the intro. Let's keep it in. Just because sometimes I screw up, and sometimes I edit it, and sometimes I don't. Just for your entertainment. There you go. Uh, Today we are watching the Warp Effect episode. What are we up to? 4. Last time there was this breakdown of the dominatrix and the submissive relationship, the puppet play relationship, because they didn't communicate very well. They had very different expectation on how much playtime they would have and what normal relationship they would have. And this is why, these kind of relationship, communication is key. Written agreements could be a good idea because you want to be on the same level and you don't want all the emotions to pan out and just explode like they did for them. Safety first, people. Consent, safety first. Keep that in mind. So yeah, what else? I mean, the main character whose name I still don't know, the gynecologist, is still on this path trying to figure out what happened during that party. He kind of broke up with Kat, I can't remember. Army, yeah, he seems, I mean, I'm not gonna, yeah. He seems to have a lot of relationships or one night stands, which, you do you. I am not shaming you. As long as you're safe and consensual and all of that, you do you. And hopefully he knows about protection and all of that. He's a gynecologist, so, And yeah. What else happened? There were probably a lot of other stuff that happened. It was a few days I watched the other episode, so yeah. But let's kind of dive in. I am gonna say that I like the main storyline, I guess, but I'm more invested in like the BDSM couple, Army's love life, and what is happening. And yeah, the lesbian couple. Are they gonna like? Are they gonna get back together? Is she gonna get? Yeah, the lesbian friend. She might get pregnant because her girlfriend can't have children. It was a very heavy topic. And she really wanted children, and the friend of the group, don't want kids, but now her partner can't have kids, and it might put stuff in perspective. Or so yeah, I am so invested in the side storylines, all of the friends and their storylines and their relationship, because they are really showcasing a lot of different relationship. And I love that for this show. The main storyline is a little bit meh. I don't really care that much. I mean, sure, it's kind of interesting and whatever. And we can have a lot of discussions about, purity culture and how that really screws you over, in my opinion. So, that's good. Also, it's, a part of sex education that we should talk about, and how it doesn't really work, and the effect that it has on people not getting right education, because they only teach that you shouldn't have sex. They don't teach how you should have it and how you do it safely, which really screws you over, and which statistic shows does not help. If anything, it causes more teenage pregnancies. So if that's your goal, to prevent those, you're doing the wrong thing. If your goal is to promote those because you want a population growth,
way to go, you're doing the right thing, I'm guessing. But at least sell it for what it is then, and not because I don't want you to get pregnant. Because, yeah, if you don't want your kids to get pregnant, teach them not how to do that by using protection. Just saying. Not brain surgery here, people. It's not. We have enormous amount of studies about this, and I can go on and on and on about this. But yeah, that is one thing I'm super passionate about, and that is why I so far really like this series. So, yeah, let's dive in, and I will talk to you afterwards. Oh yeah, she was at him. She needed a gym appointment because of her period cramps. จีนเดี๋ยวก่อนดิจีนเดี๋ยวอันนี้จีนใช่ปะสาวนับกระทงมาจากโรงเรียนอ่ะก็ใช่ไงแล้วมึงไปทำอะไรเขาอะทำไมถึงดูโกรธแล้วก็รีบเนยแบบนั้นน่ะกูไม่ได้ทำอะไรเลยเว้ยก็เขามาตรวจภายในกูกำลังตรวจเขาอยู่ไม่จริงอ่ะมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นเพราะคนอย่างมึงอ่ะชอบทำร้ายจิตใจคนนู้นคนนี้ไปทั่วแล้วก็ไม่ได้แคร์ว่าหนูจะรู้สึกยังไงอ่ะแล้วมึงเป็นอะไรอีกคนนึงเนี่ยฮะมึงจะงอนกูทำไมงอนอะไรกูไม่ได้งอน มึงกับกูเป็นอะไรกันกูแค่เพื่อนเกย์ที่ชอบเอาดอกับผู้ชายในลานจอดรถแล้วก็โดนเพื่อนสนิทรังเกียจมองว่ากูเป็นคนมั่วเฮ้ยเดี๋ยวนะกูไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นกับมึงเลยมึงเรียกมาจากไหนคิดเองทั้งนั้นอ่ะไม่ต้องพูดหรอกก็ที่ผ่านมาหลายวันก็พิสูจน์กูได้เห็นแล้วว่ามึงไม่ได้อยากเมื่อกูอ่ะกูถึงได้บอกไงว่าจะได้กับเกย์แม่งเป็นเพื่อนกันไม่ได้หรอกกูเคยบอกแล้วไงไอ้อามี่เฮ้ยอามี่ Everybody's pissed at you. แม่ที่กับผู้หญิงนะเดินตามต้อยที่กับกูนะหาอะไรครับเซ็กแล้วหาอะไรครับเหมือนกันเลยวันนี้ว่างปะได้ดิที่ไหนครับมีห้องปะนี่มาดิโอเคเจอกันครับ Please be safe. I hope you didn't invite him home because you don't know who it was.ทำอะไรอ่ะแอบคุยกับสาวที่ไหนปะเนี่ยสาวที่ไหนเล่านี่กำลังเช็คอีเมลลุ้นผลเรื่องลอตโต้กินการ์ดอเมริกาอยู่เผื่อได้ไปเป็นซิติเซนที่นู่นเฮ้ยนี่เอาจริงเหรอยังคิดว่าพูดเล่นนะเนี่ยจริงดิเรานะอยากให้เราสองคนอะไปอยู่ในที่ที่มันมีโอกาสมากกว่านี้เราอะอยากมีชีวิตครอบครัวแล้วก็อยากเปิดร้านอาหารที่นู่นนี่เธอไม่คิดถึงเราบ้างเลยเหรอ
อืมแผนของเธอไม่มีเราเลยเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะ ก็ไปด้วยกันไง เดี๋ยวเราไปสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนใช่ไหม แล้วก็เธอก็ตามเรามาไงเอ้ยอย่าคิดมากดิ เอาจริงๆนะ อาจจะไม่ได้ก็ได้ คนสมัครเป็นแสนเป็นล้าน คือเมื่อวานอยากมีลูก วันนี้ก็จะย้ายประเทศอีก ไม่ยังไง ความฝันของเธอแม่งเยอะไปหมดเลยอ่ะ เราตามเธอไม่ทันแล้วนะ ก็เรามีลูกไม่ได้อ่ะ เธอตอกย้ำแล้วทำไมวะ Mm-hmm. โอ้ She's trying to find a new dream, I guess. นี่ไม่ได้ตอกย้ำความฝันของพี่เลยนี่ขอโทษนะขอโทษ แต่พี่บิวลองคิดดูดิ เนี่ย การที่นิ่มจะไปอเมริกาไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเว้ย ดูดิ นิ่มต้องดูแลกิจการค่ายมวยต่อจากพ่อ แล้วไหนจะชีวิตไหนจะสังคมของนิ่มอีก อยู่ที่นี่หมดอ่ะต้องตามตรงนะเว้ย นี่มันคิดไม่ออกเลยอะว่าเราสองคนจะอยู่กันยังไง ทางไกลมันคงไม่รอดอะถ้าเกิดว่าเธอสานฝันเราเรื่องอเมริกาไม่ได้อะเธอสานฝันเราเรื่องอื่นได้ปะล่ะ อย่างน้อยเนี่ย เราก็จะได้มีอะไรทำร่วมกันไงเรื่องอะไรพี่บิวบอกนี่มาดิ Your ถ้ามันทำ womb. ให้เราสองคนเนี่ย อยู่ด้วยกันตลอดไป นิ่มพร้อมทำทุกอย่างจริงปะ Could you get pregnant? งั้น เธอท้องให้เราได้ปะ Mm-hmm. กูว่านะเว้ย เรื่องที่ลูกพวกเนี้ยแม่งบอกอนาคตเราได้ คงจะเป็นเรื่องจริงแล้ววะ เพราะว่าตอนเนี้ย พี่บิวแม่งอยากมีลูก แต่ด้วยปัญหาสุขภาพเขาก็เลยมีไม่ได้ เขาก็เลยให้กูท้องแทน มึงยอมเหรอวะ ไม่รู้ดิมึง แต่คนอย่างกูเนี่ยนะจะเป็นแม่คนเนี่ยแค่กูเลี้ยงว่าทองกูยังทำตายเลยอะ เฮ้ย ไอ้อิ๋วทำไมมึงมีหน้ากากหัวหมาอยู่ในห้องนอนมึงวะ เฮ้ย ไม่มีอะไร มันก็เป็นแค่หน้ากากแฟนตาซีอะใส่ในงานปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยเฉยอะงานปาร์ตี้อะไรของมึงวะต้องใส่หน้ากากแบบเนี้ย Don't kink shame นี่อะไร him. เนี่ย ชุดหนังครบชุดพวกนี้อีก เฮ้ย นี่มันเหมือนชุดในรูปที่มึงโดนตำรวจจับเลยนี่หว่า เฮ้ย ไอ้อิ๋วอะไรวะ มึงบอกมาเดี๋ยวนี้นะว่าหน้ากากหัวหมานี่คืออะไร นี่แล้วไอ้พวกเครื่องหนังพวกนี้อีกมันคืออะไรวะไอ้ยิวมึงบอกมาแล้วมันเกิดอะไรขึ้น คือ พว อะ ก ไร กู วะ จะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเว้ยรูปภาพอะไรมันจะได้แก้ไขได้ มีความร้อนกับกูเหรอ มึงไม่บอกวะทำไมอ่ะทำไมมึงต้องปิดบังด้วยวะบอกมา มึงจะบอกไหม แต่กูชอบเป็นหมา Hmm. Puppet play. กูไม่เคยเจออะไรอย่างนี้เลยวะ ไม่เคยเหมือนกัน มึง Google ปกติ it. ใช่ป่าวะ Don't kink shame him. นี่ไง ขนาดพวกมึงเป็นเพื่อนกูอะยังมองว่ากูไม่ปกติเลย ทั้งที่ความจริงอะมันก็เป็นแค่รสนิยมทางเพศอย่างหนึง Mm-hmm. บางคนชอบเอากันในชุดยูนิฟอร์ม บางคนชอบเอาดอร์บางคนชอบชุดหนัง ชอบโดนแซ่ฟาด ชอบโดนเทียนหยดใส่ กูก็แค่ชอบเล่นเป็นหมา Mm-hmm. ชอบถูกออกคำสั่ง ชอบให้ลูกชอบให้กอด มันประหลาดตรงไหนวะ ไอเนี่ยเขาเรียกว่าปั๊ปปี้เพลย์เว้ย
แล้วมึงก็เอากับหลิวในชุดนี้เลยเหรอวะ ไม่ใช่เว้ย ความสุขของกูอ่ะ มันไม่ใช่เซ็กตลอดนะเว้ยคือความสุขทางใจที่กูได้เล่นเป็นสัตว์อ่ะ มันเหมือนกับว่ากูได้ลืมว่าตัวเองเป็นใครเป็นชั่วขณะ แล้วหลิวเขาโอเคเหรอวะ They really did some research here. อยู่ด้วยกันมาตั้งนานอ่ะก็เพราะว่าหลิวเข้าใจความชอบของกูนี่แหละ ของแบบเนี้ยมันต้องยินยอมกันทั้งสองฝ่ายนะเว้ย Mm-hmm. งั้น ตอนนี้พวกกู2 คนเข้าใจรสนิยมมึงแล้ว แต่ว่ากูขอเตือนมึงก่อนนะเว้ย ถ้าลูกของกูอ่ะแม่งมีเขาโครงความเป็นจริง ลูกของมึงก็น่าจะมีเงื่อนงำอะไรสักอย่าง ไอ้เล็ก ตอนเนี้ยมึงรู้ปัญหาของเพื่อนรักทั้งสองมึงอะเพื่อนรักมึงอีกคนในอาร์มี่เนี่ยไม่เคยบอกอะไรมึงเลยเหรอ รักกันสักขนาดนั้นเนี่ย น่าจะบอกอะไรหน่อยปะผู้ชายคนนั้นคือใคร เผลอๆนะบางทีเนี่ยจะเอากับใครมั่วซั่วโดนตำรวจจับกูรู้เนี่ย Mm-hmm. But he won't listen to you now because he thinks อยู่หน้าห้องแล้วพี่เปิดประตูให้หน่อยสิครับ you're yeah, that you sleep around and he's judging you for it. And I mean, that's not his. ไม่เลยครับ That doesn't matter. You do you as long as you're safe. Taking that boy home, though, that you don't know anything about, might not be the safest thing. เดี๋ยวคุยกันก่อนดินี่น้องดูเด็กวัยรุ่นนะเราชอบปะล่ะชอบดิแค่เห็นลูกก็ตื่นเต้นแล้วอะ Is he underage? แต่พี่แบบไหนอะแบบไหนอะไรอะ แบบไหนอ่ะ พี่เหรอพี่ได้หมดเลยอะแล้วแต่โอกาสเราก็จับฟิวอะ ชอบเลยอ่ะ เหมือนกันเลย หรอ เอาตามฟิล แล้วน้องอะวันนี้ฟิวไหน ผมให้พี่เป็นเจ้าบ้านแล้วกัน แต่ผมขอเป็นทีมเยือน ว้าวเล่นฟุตบอลด้วยเหรอ ได้เลยครับ Don't tell me. I mean, I think the age of พอไหมอะ is 15. พร้อม แต่ว่าขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ สบายเลยครับดูนะ And he doesn't look 15. So, I mean, he looks older than 15. So I really hope he's older, but I don't know. There might be some special rules or something. I don't know. Mom? น้องครับ แม่น้องโทรมาครับครับพี่ปล่อยไว้นั่นแหละ Yeah. He's in high school. Because sometimes they have these age gap rules as well. So he's 17. And I think, oh no, it's 18 in Thailand. Because I remember this from Between Us. ไม่ใช่ดิพี่ทำไมอ่ะ พี่มีปัญหาอะไรหรือเปล่า เฮ้ยน้องคือน้องยังเป็นผู้เยาว์อยู่เลยอ่ะ พี่ไม่อยากติดคุกเว้ย คือทีแรกพี่คิดว่าน้องจะอายุ20 ต้นๆน่ะ นี่คือยังเรียนอยู่เลยใช่ไหมเนี่ย พี่รู้กันแค่เรา ไม่ได้พี่ไม่ทำเว้ย พี่จะไม่เสี่ยงจริงเหรอ เสี่ยงหน่อยเหรอพี่ No, don't. ไม่ได้พี่ทำไม่ได้ คือน้องเป็นผู้เยาว์อยู่เลยอ่ะ แล้วถ้าพี่เสี่ยงเอากับน้องขึ้นมาแล้วถ้าเกิดมีปัญหาอะไรตามมาอาชีพพี่พังแน่ๆนะเว้ย ถ้าน้องอยากมีเซ็กก็ไปหาคนรุ่นเดียวกันทำดิ ก็ผมอยากมีกับพี่อ่ะ คือถ้าน้องอยากมีอ่ะไปทำอย่างอื่นดิ โอ้ยพี่ให้ผมไปเตะบอลแก้เงี้ยนเหรอ คือทุกวันนี้ผมเป็นนักบอลอยู่แล้ว แม่งไม่เห็นหายเงี้ยนเลย เด็กมันก็มีความรู้สึกนะพี่
Yeah, but don't. ไม่ได้ ยังไงพี่ก็ยืนยันคำเดิมเว้ย อ่ะ น้องใส่เสื้อผ้าซะแล้วเดี๋ยวพี่ลงมาส่งข้างล่างโอเคนะ คือ ถ้างั้นผมขอค้าพี่ได้ปะคือถ้าผมกลับไปตอนนี้แม่ฆ่าผมแน่ แค่นอนเฉยๆก็ได้ นอนโซฟาก็ได้ เดี๋ยวนะน้ นะ อง พี่นะครับ แค่นอนเฉย เดี๋ยวน้อง แล้วน้องกลับตอนนี้กับตอนเช้านี่มันต่างกันยังไงอะ ๆคือผมก็อ้างว่าผมไปนอนบ้านเพื่อนไงพี่ ผมขอแค่คืนเดียวจริงๆ ผมไม่มีที่ไป นี่ หรือว่าพี่ให้ผมเล่นแอป แล้วถ้าผมเจอคนที่เขาให้ผมค้างได้แล้วเขาไม่ซีเรียสเรื่องอายุแบบพี่อะถ้าเกิดผมเป็นอะไรขึ้นมา พี่อยากเป็นปัญหาด้วยนะเว้ย I feel like he's playing Happy. you. นะนะครับ I wouldn't do that. ก็ได้งั้นน้องใส่เสื้อผ้าซะแล้วเดี๋ยวพี่เตรียมที่นอนให้ โอเคครับ ไปนอนนู่น ถึงแล้ว โอเคพี่ I would definitely maybe not do this แต่ว่า because คราว if หน้า they คราวหลัง see อะ him. ห้ามทำแบบนี้อีกนะ อย่าไปหลอกคนอื่นเขาอะวันนี้น้องอาจจะโชคดีที่เรื่องไม่ดีไม่เกิดขึ้นกับน้องอะแต่ก็ไม่ได้แปลว่า น้องจะโชคดีเสมอไปนะเว้ย กฎหมายเนี่ยสร้างขึ้นมา Because เพื่อปก how ป้อง do you คุ้มครองเรา prove ไง that nothing เข้าใจใช่ไหม happened? And especially if he ที่ says ที่ผม that เห็นอย่างนี้ something กับแม่ผม happened อย่างเงี้ย because he wants โคตร to เทยท็อป boast เลย his ว่ะ ego or something. โอเค ไปละ สวัสดี เงินเดือน ขี้เกียจฟังคนแก่บ่นอะ He was in your ไอ้นี่ฉันมาส่ง own. นะเว้ย He was in your home and you drove him to school and he was out all night. Okay. How do you prove that nothing happened? You are so gonna get arrested. สวัสดีครับ ไปซ้อม สวัสดีโจ นี่ มึงมาเป็นโค้ชที่นี่เหรอ มึงมาทำไม Long story. กูมาส่งน้องเขาอะ ไอชายเย็นอะนะ อืม แล้วมึงเป็นอะไรกับน้องเขาฮะ นี่อย่าบอกนะ ว่ามึงมีอะไรกับเด็กฝึกกูอะไอ้เหี้ย เด็กเขาเป็นเยาวชนนะเว้ย มึงทำไปได้ไง ฮะ กูแจ้งตำรวจจับมึง เฮ้ยฟังกูก่อน ปล่อยกู คือกูไม่ได้มีอะไรน้องเขาเว้ย คือเด็กนั่นน่ะเล่นน้ำหาคู่แล้วก็เลยมาหากู พอกูรู้ว่าน้องเขาอายุแค่17อะกูก็เลยไม่ได้ทำอะไร คือแล้วก็วันนี้กูมาส่งเขาเพราะว่าเขาแค่ขอให้กูมาส่ง มันแค่นั้นจริงๆเว้ย งั้นมึงก็อย่ายุ่งกับเด็กกูอีก แล้วก็อย่าให้กูเห็นหน้ามึงที่สนามอีก คนอย่างมึงอะอันตราย อยู่ใกล้ใครก็มีแต่ทำให้เดือดร้อน Did you screw him over? I have a feeling you really screwed him over sometime in your younger days. And now he's so mad พว at กมึ you. งกูตัดสินใจแล้วเว้ย ว่ากูจะท้องให้แฟน โอ้ย เตรียมตัวรออุ้มหลานเลยว่ะ ว่าแต่ มึงหาพ่อเด็กได้ยังอะเอาสเปิร์มจากใครมา อเล็กมึงมาเป็นพ่อของลูกกูหน่อยดิ เฮ้ย มึงมั่นใจเหรอวะ ทำไมต้องเป็นกูด้วยอ่ะ มั่นใจดิก็มึงอยู่แล้วป่ะ กูดูจากคุณสมบัตินะ มึงแม่งได้หมดเลยเว้ย อืม ทั้งหน้าตา ผิวพรรณรูปร่าง ฉลาด มีสมอง เนี่ยเหมาะสมจะเป็นพ่อของลูก
โอ้โหมึงมองข้ามกูไปได้ไงวะไอ้นิ่มฮะกูเนี่ยนะทั้งหล่อทั้งหน้าตาดี แถมหัวไวยิ่งกว่าไอ้สไตล์นี่ถ้าคลอดลูกออกมาเนี่ยนะ เด็กจะต้องอัจฉริยะแน่ โอ้ไอ้อิวอีกเนี่ยกูอยากได้ลูกคนไม่ใช่ลูกหมา แซวแรง mean เซนซิทีฟนะเว้ย มึงกูว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันเรื่องใหญ่นะเว้ย กูอ่ะต้องใช้เวลาตัดสินใจอ่ะ กูให้คำตอบตอนนี้ไม่ได้หรอก ไม่ได้เว้ย มึงอะต้องช่วยกู ถือว่าเป็นการไถ่โทษไงที่มึงเคยทำกับกูไว้ในอดีตและอีกอย่างนะเพอๆเนี่ยการที่มึงช่วยกูอะมันอาจจะแก้ไขปริศนารูปถ่ายย้อนอดีตอะไรของมึงก็ได้ มึงต้องเป็นผัวกู เอ้ย มึงอยากกดดันกูดิวะ เดี๋ยวกูสัญญากูช่วยมึงแน่ๆอยู่แล้วเนี่ยกูว่าพวกมึงสองคนเนี่ยช่วยกูคิดก่อนดีกว่าว่า กูเนี่ยจะไปหาพี่มอลลี่ดีไหม กูอยากจะรู้เรื่องรูปด้วยแล้วก็อยากรู้ว่าเมื่อคืนนั้นน่ะ กูมีอะไรกับเขาหรือเปล่าอะกูอยากรู้เหตุการณ์ทั้งหมดเลยอะ อืมอยากไปก็ไปดูวะ แล้ววันนี้พี่มอลลี่เขาทำอะไรอยู่วะ แคสหนังแคสโฆษณาอะไรอย่างงี้มั้ง รู้ได้ไงวะ แอบส่องเหรอ สต็อกแฟนเก่าปะเนี่ย สต็อกเชี่ยอะไร กูก็เปิดดูไอจีสตอรี่ไงมึงเคยเล่นปะเนี่ย สต็อกเชี่ยอะไรของมึงนี่ น้องคะ เดี๋ยวเอาเอกสารไปกรอกไปพังๆก่อนนะคะ เดี๋ยวถึงคิวแล้วพี่มาเรียกค่ะ ค่ะ เฮ้ย พี่คะ มีลิควิดไหมคะ ขีดค่าได้เลยค่ะ ไม่เป็นไร และฉันจะทำให้โลกรู้ว่าผู้หญิงที่อ่อนแอ ร้องไห้ เซ็กซี่ ก็ฆ่าคนเป็นได้เหมือนกัน คัดค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวถ่ายโปรไฟล์ด้านนู้นเลยนะคะ เป็นไงจีนคนนี้โอเคปะ ไม่ค่อยชอบอ่ะ ก็เล่นดีนะ แต่ว่ามันไม่ได้สดใหม่ จีไม่รู้สึกว่ามีอารมณ์ร่วมด้วยเวลาที่เขาเล่น เข้าใจได้ว่าต้องเลือกเยอะแหละก็หนังเรื่องแรกของแกเนี่ย มันไม่ง่ายเลยนะเว้ย ที่พุ่งกับหญิงเนี่ยจะได้มากำกับหนังแอคชั่นแบบเนี้ย โอ้ มันก็ไม่ได้เป็นแอคชั่นขนาดนั้น ยังไงเราก็ยังทำหนังสายสืบผู้ชายนั่นแหละ แต่ว่านางเอกอะจีอะไรที่มันแบบแตกต่างอะคือจีไม่อยากขายเซ็กซี่ให้ผู้ชายมาแบบหื่นใส่อย่างเดียว โอเคเลยนางเอกนี่แกเลือกแบบเอาให้เต็มที่เลยนะ เพราะว่าพระเอกเนี่ยแกหมดสิทธิ์เลือกจ้ะ พระเอกที่ลูกค้าวางมาให้เอารอดปะอะไรนะพระเอกแล้วนะใบสั่งเหรอจีไม่ชอบนักแสดงอย่างนี้เลยอะที่ชอบแบบเข้ามาทางเราแล้วไม่แคร์อะจีไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าเขาเป็นใครเล่นดีเล่นไม่ดีจีนก็ไม่รู้ ไม่ใช่หล่ออย่างเดียวด้วยนะแต่เป็นหินอะ งั้นลองให้ผมเล่นให้ดูดีไหมครับ ถ้าเป็นคุณจีนเนี่ยผมยินดีนะครับ ที่ต้องแคสก่อน สวัสดีค่ะโทนี่ สวัสดีครับ ผมไม่อยากให้คุณจีนคิดว่า ผมแค่มีแค่หน้าตาและเข้ามาวงการบันเทิง ความสามารถของผมเนี่ยมันมีรอให้พิสูจน์นะครับ awkward ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ที่ให้ความสนใจกับหนังเล็กๆของจีนนะคะ จริงๆที่ผมตอบตกลงเนี่ยเพราะคุณจีนกำกับเลยนะครับ ผมติดใจกับ mindset ดีๆตั้งแต่ถ่ายรายการด้วยกันเลยครับ เชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มอลลี่นะคะ อันนี้ได้บทไปแล้วใช่ไหมคะ ได้แล้วค่ะ มาแคสเป็นบทอะไรนะ เป็นเพื่อนนางเอกใช่ไหมคะ บท Lady Killer ค่ะ บทนางเอกค่ะ งั้นลองเลยค่ะ Is she gonna choose her?
คุณคิดว่าฉันไม่เหมาะกับการจะเป็นนักฆ่าเพราะฉันเป็นผู้หญิงอย่างนั้นนะคุณคิดว่าฉันควรจะแต่งตัวเซ็กซี่เป็นนางนกต่อแล้วก็ลงเอยบนเตียงกับคุณใช่ไหมคุณคิดว่าฉันจะร้องไห้กลัวเสียงปืนแล้วรอให้คุณมาปกป้อง That's what you want ใช่ไหมทำไมฉันจะต้องให้ใครมาดูแลในเมื่อฉันดูแลตัวเองได้โลกเนี้ยมันไม่มีพื้นที่ให้กับผู้หญิงอย่างฉันหรอกถ้าฉันอยากได้ฉันก็ต้องสู้แล้วตอนนี้ฉันก็พร้อมที่จะทำให้ทั้งโลกได้รู้ว่าผู้หญิงอ่อนไหวร้องไห้เซ็กซี่ก็ฆ่าคนได้เหมือนกัน She loves her มอลลี่เฮ้ยมีอะไรปะคะทำอะไรผิดปะ เอ้ยไม่มีอะไรแค่จะเดินมาทักทายเราจบจากโรงเรียนเดียวกันปะ ชื่อจีนปะน้องจีนเซนจรทาน เป็นรุ่นน้องพี่1 ปี จีนที่ชอบประท้วงบ่อยๆใช่ปะ โอ้ยพาเราไปฟรีผู้หญิงทำไมไม่ได้พาเราไปฟรีนะคนนั้นล่ะค่ะที่มีปัญหากับฝ่ายปกครองบ่อยๆอะ โคตรชอบเลยอะ ที่เดินมาจะบอกว่าเมื่อกี้ดูแคสชอบมากเลยนะเราเป็นผู้กำกับเรื่องนี้ จริงปะเนี่ยเฮ้ยเก่งอะนี่เมื่อกี้เราไม่รู้เลยว่าเราทำดีหรือเปล่าตื่นเต้นมากเลยอะแต่ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวนะคะ คุณผู้กำกับ แต่ถ้าสมมติว่าจะได้เนี่ยอยากได้เพราะความสามารถตัวเองไม่ต้องติดเรื่องแบบพี่น้องโรงเรียนเดียวกันอะไรอย่างนี้นะ ไม่ต้องเป็นห่วงเล็กจีนไม่ชอบเรื่องเส้นสาย เลิก เฮ้ยเป็นไรปะเนี่ยจีน ไม่เป็นไรจีนคือช่วงนี้จีนปวดประจำเดือนวะ จริงๆปวดแบบนี้ต้องไปหาหมอตรวจภายในนะเฮ้ยไปตรวจกันนี่ดิอเล็กซ์อะเพื่อนรุ่นเดียวกันป่ะตอนนี้มันเป็นหมอตรวจภายในอยู่ที่โรงพยาบาลดังมากเลยนะ ไม่เป็นไรหรอกเอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงฝ่ายแคสติ้งก็ติดต่อกลับไปนะหวังว่าจะได้ร่วมงานกัน เช่นกันนะฝากตัวค่ะ บาย I mean, isn't this Bangkok? She should be able to find another gynecologist. Shouldn't be that hard. เมาเดี๋ยวก็เมาตายหรอก แค่นี้เองไม่เมาหรอกเราคอแข็งจะตายเรื่องอย่างนะถ้าเราเมาอ่ะก็มีขิมดูแลให้อยู่แล้วปะว่านะคืนนี้ต้องมีจัดหนักกันแล้วแหละ อารมณ์เนี้ยกินเหล้าบิวอารมณ์ชัวร์ยังไงวะเข็มไอ้จัดให้มึงบ่อยปะ เสือก แรงไงเปล่ากูก็แค่อยากรู้เห็นมึงคบกันมาหลายปีแล้วอะเรื่องบนเตียงไอ้มันยังร้อนแรงอยู่ปะวะหรือว่าไอ้แม่งไม่ได้เรื่องแล้ว ไอสัตว์ใช่เรื่องของมึงไหมให้เกียรติขิมกูหน่อย อ้าวเพื่อนถามเพราะเพื่อนก็เป็นห่วงไงครับนี่เอ้ยกูตัดสินใจแล้วว่ากูจะฉีดของกูฉีดแล้ววะฉีดจูไงครับพี่สัตว์ เฮ้ยเอาจริงเหรอกูได้ยินว่ามันอันตรายนะเว้ยเขาอมน้ำมันอะไรก็ไม่รู้ฉีดอ่ะ ไม่เว้ยคือกูรู้จักคนที่เขารับฉีดอะแล้วเขาดูแลอย่างดีเลยเว้ย ทำไมวะของมึงเล็กเหรอ ไม่ของกูก็ใหญ่แต่กูอยากให้มันใหญ่กว่าเดิมไงจากปกติ 52 ก็ขยายเป็นสัก 56 โหเชี่ยมันไม่ใหญ่ไปเหรอวะ พวกมึงฟังกูนะ That's gonna end in a เขา catastrophe. ยิ่งชอบเว้ยแล้วยิ่งพวกมึงทำให้เขาถูกใจนะร้องเสียงดังๆทำให้ใหญ่เข้าไว้ผู้หญิงสมัยนี้แม่งสนใจที่ขนาดด้วย No, we don't. Men only cares about size. We care about you actually know what you're doing. Not that. And especially not just
that. Did you even ไม่ yeah คิมเสร็จปะ ไม่อะไม่เป็นไรไม่ต้องเสร็จทุกรอบก็ได้ นี่แปลว่าที่ผ่านมาขิมไม่เคยเสร็จเลยเหรอ Hmm. หรือว่าขิมเฟกเสร็จเหมือนที่พี่เขาว่ากันอะ เธอบ้าหรือเปล่าเราไม่เคยเฟกเลยนะ วันนี้เราแค่เหนื่อยอ่ะ คือเรารู้สึกแย่อะมันเหมือนเราฟินอยู่คนเดียวอะ เราก็ฟินเหมือนกัน แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเสร็จทุกรอบ เราชอบทำให้ไอเสร็จอยู่แล้วก็พอแล้ว And that's valid as long as you talk about it. คิดมากเรื่องจู่ที่เขาคุยกันในวงเล่าเหรอโอ้ยเธออย่าไปฟังเพื่อนเธอมาก มันจะไปรู้อะไรมัวแต่อวดขนาดกันนั่นน่ะแต่ว่านะ มันไปจำจากหนังโป๊ที่เขาร้องกันดังๆ แบบประมาณว่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ขิมหยุด โอ๊ย ขิมหยุด เดี๋ยวพ่อได้ยิน จริงๆ แล้วอ่ะ ผู้หญิงไม่ได้ชอบกันที่ขนาดหรอกนะ มันอยู่ที่ลีลา แล้วก็การเล้าโลม แล้วก็ใส่ใจมากแค่ไหน ผู้ชายส่วนมากเขาไม่ค่อยสนหรอก เสร็จแล้วเขาก็ไปเล่นโทรศัพท์ แต่ว่าไอ้อะทำดีมากๆมาตลอดเลยนะ ก็อีกอย่างนะ ขนาดของเธออะมันเกินมาตรฐานไปเยอะมาก เราแค่อยากให้ขิมรู้สึกดีอะ คิมมีความสุขมากอยู่แล้ว ไอ้อย่าให้ใครมาทำลายความมั่นใจตัวเอง เพื่อนท็อกซิกแบบนั้นไม่ต้องไปฟังมันหรอก ไม่รู้อะไรทุกอย่าง They were kind of toxic. Your girlfriend ไม่ is น่า cool คิดร though. อบไหมอยากทำให้ขิมอะ ไหวเหรอ่ะ โอ้เรื่องแบบนี้พร้อมอยู่แล้ว ถามได้ โห อันนี้เลย See? มาหมดอ่ะ ไม่เป็นไรจ้ะ แน่ใจนะ มียาคุมอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ได้ครับ That's probably the wrong choice though. But okay. Mm-hmm. So yeah, what happened after that though? Because he seems a bit pissed at you. Adult him seems a bit pissed at you. So what did you do?พินเจอกันอีกแล้วนะมาไม่นี่หรอ เปล่าอ่ะ แค่มาเดินอวดหุ่นเช็คเลสซะหน่อย ที่พูดที่เราเชื่อนะ จริงๆเราชื่นชอบ attitude แข็งตั้งนานแล้วอะนี่ไม่ได้หลอกด่าใช่ปะไม่ได้หลอกด่า พูดจริงๆ เราชอบผู้หญิงที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรแล้วก็ทำแบบนั้นอะถ้าเกิดว่าเรามีความมั่นใจแบบแค่สักครึ่งนึงก็คงดีเนาะ แล้วนี่เรื่องปวดท้องเป็นอะหายยังอะไปหาหมอยังไปมาละแต่ว่าหมอไม่ค่อยได้เรื่องเลยอะนี่ว่าจะเป็นหมออยู่เหมือนกันแสดงว่า เจออเล็กซ์แล้ว
So what's Kat's problem? จีนนะแกมีแฟนปะวะ ยังไม่มีอ่ะเราว่าปัญหามันเยอะเราขี้เกียจดีเลยวันหลังจะได้ชวนไปแฮงเอาท์ด้วย ไปเที่ยวบาร์ตามภาษาสาวโสด เพื่อนของฉันนะไอหลิวไอโรสอ่ะ ก็ติดผัวไปหมดแล้ว มีแต่ฉันอ่ะ ต้องไปเที่ยวคนเดียว เราเซ็งป้าที่เพื่อนติดหัวแบบเนี้ย ก็นิดหน่อยนะ แต่ก็เข้าใจอ่ะ มันก็แค่ไม่ใช่ฉันมั้ง ฉันไม่ชอบเอาความสุขของตัวเองไปผูกไว้ที่ใครอ่ะ พอวันใดวันหนึ่งไม่มีพวกเขาขึ้นมา ชีวิตก็จะพังเอา สู้หาความสุขได้ด้วยตัวเองดีกว่า ใหญ่พวกผู้ชายที่เคยทำเราเจ็บในอดีตอ่ะ ลืมมันไปซะบ้าง เอนจอยกับความสวยของเราดีกว่าเนาะ Are you gonna end up at that school again? Of course you are. Because you don't understand, keep the fuck out. And now he's gonna think you're after the kid and not him. This is gonna be a clusterfuck. You can't just hang around at น้องรู้จักโค้ชโจปะ high school. ผมเองพี่มีอะไรปะครับ อ๋อไม่ได้มีอะไรคือว่าพี่อะเป็นเพื่อนเก่าเขาแล้ว วันนี้คิดถึงเลยอยากมาหา อ๋อ ถ้างั้นก็ไปได้เลยพี่ เขาน่าจะเสร็จแล้วมั้ง จริงเหรอ คือพี่อยากคุยส่วนตัว น้องพอรู้จักห้องพักของโค้ชโจไหมอะ อ๋อ ก็เดินตรงไปตรงเนี้ยพี่ ห้องล็อกเกอร์ผมอะ ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายใช่ไหม ใช่ครับ โอเคเนาะขอบใจมากนะเว้ยลาปะกลับบ้าน You can't just hang around a high school kid's locker room. นี่มึงมาทำไมเนี่ย นี่มันห้องล็อกเกอร์ของสโมสร มึงคนนอกมึงไม่มีสิทธิ์เข้าเว้ย ว่ามึงออกไปดีกว่าเดี๋ยวมีคนมาเห็น ไม่มีใครเห็นหรอกมึง คือกูเช็คแล้วว่าเด็กนักเรียนทุกคนอะกลับบ้านหมดแล้ว กูถึงได้มารอมึงที่นี่ไง กูไม่มีอะไรจะคุยกับมึงอ่ะ กูว่ามึงอ่ะ ออกไปดีกว่า ออกไป แล้วมึงจะกวนตีนกูทำไมวะเนี่ย คนเขาไม่อยากคุยอ่ะ มีจะตื้อทำเพี้ยอะไร ฮะ แล้วมึงจะให้กูทำยังไงอะมึงถึงจะยอมยกโทษให้กูสักทีวะ กูอะตามง้อมากี่ปีแล้ว ใช้ออนไอดี กูก็ว่ากูพูดชัดแล้วนะเพราะกูไม่ยกโทษให้มึงอ่ะ ว่ามึงอ่ะ ออกไปดีกว่า มึงออกไป ออกไป กูไม่ออก You can't just force เอา anybody. ดิถ้ามึงทำให้กูเจ็บแล้วมึงมีความสุขมึงแฮปปี้อ่ะ กูยอม มึงเอาเลย You can't just force anybody to accept your apology, you know? Not that I know what you're apologizing for, but you can never force anybody to accept your apology. That's on them. You can apologize and you can self-reflect. ฟังกูนะ But you can't force กู them. ขอร้องอ่ะ ที่นี่กูเป็นโค้ช กูมีเด็กนับหน้าถือตากู แล้วถ้ามึงมาป้วนเปี้ยนแบบเนี้ย คนอื่นเขาจะคิดยังไงวะ ที่นี่ไม่มีใครรู้เลยเหรอ ว่ามึงเป็นเกย์อ่ะ ก็ดิ มึงคิดว่าการที่เป็นโค้ชนักฟุตบอลเด็กผู้ชายอ่ะ ถ้ารู้ว่ากูเป็นเขาจะโอเคกันเหรอวะ ไม่ได้เป็นหมอเหมือนมึงนะเว้ย ที่ใช้ชีวิตเสเพ เอาคนนู้นทีคนนี้ทีไปทั่วแบบมึงอ่ะ เดี๋ยว มึงรู้ชีวิตกูได้ไงอ่ะ แม่ ติดตามกูเหรอ มึง ต่อให้กูจะเอาคนนู้นคนนี้ไปทั่วไงอ่ะ แต่กูไม่เคยลืมจูบแรกของกูเลยนะ มึงจำวันที่เราจูบกันที่ปาร์ตี้ได้ไหมอ่ะ จำไม่ได้ กูเมา แต่กูจำได้นะ กูไม่เคยลืมเลยจำได้ดีเลย งั้นมึงก็ไม่ควรลืมด้วยว่ามึงทำที่อะไรกับกูไว้อ่ะ
ก็ไม่ต้องลืม กูเหี้ยจริงเว้ย กูยอมรับอ่ะ มันเลยกลายเป็นสิ่งที่ฝังใจมาโดยตลอดไง กูแค่หวังว่าสักวันหนึ่งมึงจะกลับมาคุยกับกูบ้างอ่ะ แบบสักวันหนึ่งมึงจะมาจูบกูอีก มันจะมีโอกาสนั้นบ้างไหมวะ กูคิดถึงมึงจริงๆนะเว้ย คิดถึงทุกวันเลยอ่ะ Mhm. Is some student gonna walk in here? กูขอโทษนะ กูโคตรผิดมึงเลยอ่ะ ขอโทษอะไรของมึงเนี่ยหยุดขอโทษสักทีได้ปะ มึงก็ตอบมาดิว่ามึงจะยกโทษให้กูไหม ตอบมาดิ มันใช่เวลาไหมเนี่ย ฮะ มึงจะตอบบ้าง มึงจะยกโทษให้กูไหม ยอมแล้ว Okay then. คุณโจครับ คุณโจอยู่ไหมครับ Okay, so that was the warp effect episode 4. Yeah. I mean, we got 9-binary, and she got, well, they, because they are non-binary. It got a bit confusing because they applied for a female role. So it's not confusing, but, they are still they, but they wanted to play a female role. So now my mind is like, yeah. But yeah, we got our first non-binary experience in this series, and we don't get a lot of those even in the BL. Even though, in Thai, I think they have they have female and male pronouns, but I think they have a non-binary as well. I think if I remember, I did a lot of research during, or is it no, it's a non-binary one, because I did a lot of research for this during Secret Crush on You because of Daisy, because Daisy talked in a non-binary type of way that trans and non-binary people uses most of the time. Sometimes, if I remember correctly, some trans uses the pronoun they acknowledge the same they as themselves as, but some use this non-binary third pronoun type of speaking, and Daisy did that. I remember we did a lot of research and we talked about that during that. I didn't listen closely enough to see if they used it here when they talked about themselves. Yeah, but we saw a lot of issues that they had during the casting. Like, there were no non-binary or other or anything. It was just male, female. They didn't know what role she was there to audition for. Because, sorry, they didn't know what role they were there to audition to, because
they wanted to audition for the male role, which is valid. Again, because even if they say they are non-binary, they are still an actor. And there aren't that many non-binary roles. Maybe there should be. Maybe this would be easier, even for me then, if they were. So yeah. And again, apologize for saying the wrong pronouns. It's easier in Swedish, even though we as well didn't don't think we. Correct me if I'm wrong if there were any other Swedish people listening to this, but I don't think we had a third pronoun until like 15 years ago when we introduced the word hen. So we have she, which is hon. We have he, which is han. And then we have a non-binary, which is hen. But that word got like voted into the dictionary in Sweden 15, maybe 20 years ago. And it wasn't actively started into using until 10 years ago. Which is wild. That's just wild. Like, we don't have gender acknowledged language. Our language is gender neutral. We only use the pronoun, but the word ending and all of that is neutral. So it doesn't affect what pronoun you have. In other languages, like Thai, if I remember correctly, your pronoun affects how you pronounce certain word, what words you're supposed to use, and so on and so on. That doesn't happen in Swedish, so we didn't have the same reason to have a third pronoun, because it was only when you were describing a gender, like a person. And we have other words that can describe a person, or you can just skip the pronoun and describe the person if you want it to be gender neutral. But it got very long-winded in text form, especially. So, we added that word just to shorten text more likely, because we don't talk like that most of the time. We say the person's name or describe the person or say that person over there, or, stuff like that. Sure, sometimes we say he and she, but most of the time, most of us try to talk pretty much gender neutral. That was the thing they taught us in school, to acknowledge, trans and non-binary and queer people in general, at least in my school, which was pretty progressive though. But so yeah. But again, English is my third, fourth language, so sometimes I screw it up. I mean, I even call someone who's clearly identify themselves as female as he sometimes, and stuff like that, which I shouldn't do, but I still do because something in my brain just misfires. So yeah, sorry about that. It's just languages are hard sometimes, okay? Languages are hard. But it teaches us a lot about cultures if we can understand the basics of how a language is built, how they built a sentence, for example, which order you put the words in, and how many pronouns do they have, how many, it teaches us more than we think about a culture and what they value and how they look at the world. So it's always a good thing to try and understand a language, even if you're not perfect in it. Anyway, so yeah, we got that. And that's important. I hope we get to see more of that, because there is a lot to dive into there. And especially as an actor. Like, that's gotta be so hard. I mean, I know gay actors get discriminated in Thailand, so what is a non-binary actor gonna be? Like,
I mean, we have one in the BL industry, Copter, which I think it's awesome. But I don't know how many projects they get since they wrote that text and since they said that. I hope it hasn't affected their career, but I have a feeling it might, which is so sad. Yeah. I really like that storyline. I like the friends trying to understand puppet play, even though harsh. Girl, harsh. Don't. That was kink shaming, and I'm not here for it. I am so not here for it. Don't. Just don't. Even if you don't understand it, the questions you should ask is, are you safe? Does it make you feel good? Do you understand, like, don't take unnecessary risks? Do you have good communication with your partner? Okay. You do you. Is it consensual? Does it make you happy? Are you safe? That's all you need to know. That's all you need to understand. And those are the only valid questions you can have. Otherwise, just shut up. It's not your kink. Sure, fine. That's good with you. But don't shame anybody else. It's okay to do it in here. In your inner dialogue, and just be, I don't understand this. This is crazy. Sure. But don't voice those opinions to your friend. And if you don't understand, say that then. I don't understand. But I would like to learn. And read up. Or have them explain if they are up to that. But don't force them, because emotional labor is still labor, and explaining things can be hard. Like a lot hard. And women especially, we are masters of these. Men usually ask us a lot. Sorry, feminists speak again, but you know, it's a feminist series, so you're gonna be here for it. Men, when they get in trouble, if there is a woman in the room, they might ask the woman first, and they might want the woman to solve their problem for them or explain things and do all the emotional labor, help them to understand, and then they take the credit for it. And it sucks. It sucks big time. But that's like, I don't get a lot of discrimination here in Sweden for being a woman. Like, I get a slightly lower salary. But that I get so often in work life. And I don't have prestige that much. Sure, I don't mind that much in some cases, but in some cases I just give credit where credit is due. Don't take all the, yeah. So don't do unnecessary emotional labor. If you don't want to explain your kink to someone, it's fine to say, I don't have the emotional capacity to teach you about this, but here is some valid links. Go and read up. That's a perfectly fine answer. And it's an okay answer. And you need to practice it. Go and do that. Anyway, I really enjoyed the show. Like I said, there is a lot of unpacking to do each episode, and it's uncomfortable for me to sit and talk about these subjects openly on YouTube. But as I said before, I think it's very important that we destigmatize a lot of this. Like menstrual cramps. Yes, it can hurt, but it shouldn't hurt like hers do. They are absolutely correct. If it hurts like that, go and see a doctor at least. See if there is something you can do to ease it up. Try some kind of pain medication, even like the pill could help sometimes because the hormones can help sometimes. Go and see a doctor if it hurts that much. Yes, it's uncomfortable, but it shouldn't make you want to not leave the bed. If it does, please go and see a doctor. And I think it's important that they take that subject
that they actually showcase that subject, because there are a lot of times we women just hear, suck it up. And like, and we just have to keep on going. Go to work, go to school, do a test, pick up the kids, go grocery shopping, make dinner, clean the house. We just have to do all of these things while having that pain that we can barely walk up straight. But if it hurts like that you can't really walk up straight, please go and see a doctor. Please see if there is some help you can get. You deserve it. You don't deserve that type of pain and suffering if there is something out there that can help you. Not just because you're women and have menstrual. If someone tells you that, they are wrong. Don't listen to them. Okay, that was it. I will talk to you next time. Bye!